วัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้ผมขอนำเสนอโมเดลคณิตศาสตร์พื้นฐานที่ใช้ในการพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยจากโรคติดต่อหรือที่เรียกสั้นๆว่าโมเดลการระบาดสำหรับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 โดยอาศัยข้อมูลที่ผมรวบรวมมาจากรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับเป้าหมายของคลิปนี้คือเพื่อให้สาธารณชนได้ตระหนักถึงความรุนแรงของสถานการณ์และให้ผู้สนใจได้ร่วมกันพัฒนาโมเดลการระบาดเพื่อประโยชน์สาธารณะครับก่อนอื่นผมต้องขอชี้แจงว่าผมเชื่อถือในโมเดลการระบาดของหน่วยงานทางการแพทย์และสาธารณสุขของไทยนะครับแต่หากประชาชนทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาโมเดลนี้ได้ก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำครับทั้งนี้ไม่ว่าผลของโมเดลนี้จะเป็นอย่างไรผมก็ขอให้ทุกท่านตระหนักว่ามันเป็นเพียงผลจากโมเดลคณิตศาสตร์ซึ่งไม่เป็นทางการนะครับและไม่ใช่เหตุที่จะทำให้เราตื่นตระหนกครับโมเดลนี้พัฒนาขึ้นโดยมีรากฐานมาจากโมเดล SIS ซึ่งเป็นหนึ่งใน Compartment Model ของระบาดวิทยาหรือ Epidemiology ซึ่งผมได้ใส่ URL ของบทความวิชาการที่อธิบายโมเดลพื้นฐานเหล่านี้ไว้ด้านล่างครับโมเดลนี้ถือว่าประชากรมีค่าคงที่คือ N และแบ่งประชากรเป็น 2 กลุ่มได้แก่ S แทน susceptible หรือสัดส่วนของผู้ปกติคือผู้ไม่ป่วยหรือผู้หายป่วยแล้วต่อประชากรทั้งหมด I แทน infective หรือสัดส่วนของผู้ป่วยต่อประชากรทั้งหมดคำว่า SIS เป็นตัวย่อของ susceptible infective susceptible แปลว่าผู้ปกติกลายเป็นผู้ป่วยและกลับมาเป็นผู้ปกติที่สามารถกลับมาป่วยได้นอกจากนี้ยังมีพารามิเตอร์ 3 ตัวในโมเดลดังนี้ครับ 1. lambda คือ daily contact rate หมายถึงอัตราหรือสัดส่วนจำนวนครั้งของการติดต่อที่เพียงพอให้เกิดผู้ป่วยคนใหม่หรือติดเชื้อต่อวันต่อจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด 2. gamma คือ daily recovery removal rate หมายถึงสัดส่วนจำนวนผู้หายป่วยต่อวันต่อจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดและ 3. mu คือ daily death removal rate หมายถึงสัดส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตต่อวันต่อจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดโมเดลนี้เป็นระบบสมการอนุพันธ์หรือ differential equations ซึ่งสามารถแก้ทางคณิตศาสตร์ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันทั่วไปได้เพราะโมเดลนี้ถือว่าประชากรรวมมีค่าคงที่ทำให้ s บวก i เท่ากับ 1 ตลอดเวลานะครับแต่อย่างที่บางท่านสงสัยนะครับเราควรจะถือว่าประชากรมีค่าคงที่จริงหรือเพื่อให้สมจริงยิ่งขึ้นผมจึงดัดแปลงโมเดลโดยถือว่าประชากรมีค่าลดลงจากการเสียชีวิตได้โดยตัด2เทอมสุดท้ายในสมการของ S' นะครับและผมได้เปลี่ยนจากระบบสมการอนุพันธ์ให้เป็นระบบสมการผลต่างหรือ difference equation เพราะเรามีข้อมูลเป็นรายวันไม่ใช่ค่าต่อเนื่องนะครับโดยผมนำข้อมูลมาจากรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเพราะมีความน่าเชื่อถือที่สุดแล้วนำมาใส่ตาราง Excel ใน Worksheet Data and Parameters โดยเรียงแต่ละแถวหรือ row เป็นรายวันนะครับทั้งนี้ข้อมูลจากรายงานทั้งหมดจะอยู่ในกรอบเข้มใน Worksheet นี้ครับนอกจากนั้นผมได้ใส่ฟังก์ชันสมการประมาณค่าพารามิเตอร์ทั้ง 3 ตัวคือ lambda gamma และ mu ซึ่งใช้ตัวอักษรสีเขียวและแถมอีก1ตัวคือ sigma หรือ contact number หมายถึงจำนวนเฉลี่ยของการติดต่อที่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อต่อจำนวนผู้ไม่ป่วยหรือที่เรียกว่า basic productive rate R0 R0 หรือ R0 นะครับซึ่งใช้ตัวอักษรสีม่วงครับตามสื่อหน่วยงานสาธารณสุขบอกว่าค่าซิกมาของโควิด -19 ในไทยอยู่ที่ประมาณ2กว่านะครับในโมเดลนี้ผมถือว่าค่าพารามิเตอร์ทั้งหลายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งสอดคล้องกับความเป็นจริงในสถานการณ์ที่อัตราการติดเชื้ออัตราการหายป่วยและอัตราการเสียชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากวิวัฒนาการของเชื้อโรคมาตรการของรัฐความร่วมมือภายในประเทศและระหว่างประเทศและวิทยาการทางการแพทย์ทั้งการรักษาและการสร้างวัคซีนครับผมประมาณค่าแลมด้าของแต่ละวันโดยใช้ค่าเฉลี่ยของผลหารในแต่ละวันระหว่างจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่กับผลคูณของจำนวนผู้ไม่ป่วยกับจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่12ต่อจากวันนี้เพราะการติดในวันนี้จะไม่แสดงผลจนถึงวันที่5ถึง12ในอนาคตครับและหากยังไม่มีข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ของวันที่5เป็นต้นไปผมจะใช้ค่าแลมด้าของวันก่อนหน้าเป็นตัวแทนครับ
ส่วนค่าแกมมาของแต่ละวันผมประมาณโดยใช้ผลหารระหว่างจำนวนผู้ที่หายป่วยในวันรุ่งขึ้นกับจำนวนผู้ป่วยในวันนี้ครับและหากยังไม่มีข้อมูลผมจะใช้ค่าแกมมาของวันก่อนหน้าเช่นกันครับและตัวที่3คือมิลของแต่ละวันผมประมาณโดยใช้ผลหารระหว่างจำนวนผู้ที่เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นกับจำนวนผู้ป่วยในวันนี้ครับซึ่งหากยังไม่มีข้อมูลผมจะใช้ค่ามิลของวันก่อนหน้าเช่นกันครับส่วนซิกมาจะคำนวณได้โดยตรงจากค่าแลมดาแกมมาและมิลผ่านสูตรซิกมาเท่ากับแลมดาหารด้วยผลบวกของแกมมาบวกมิลครับใน Worksheet Forecast ทุกท่านจะเห็นผลของโมเดลทั้งตารางแสดงค่าตัวแปรต่างๆในโมเดลและกราฟที่แสดงจำนวนประชากรทั้งหมดจำนวนผู้ไม่ป่วยจำนวนผู้ป่วยและจำนวนผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่1มกราคม2563ถึง31ธันวาคม2564นะครับไฟล์ Excel ของโมเดลที่ผมจัดทำขึ้นด้วยตนเองนี้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้จาก URL ด้านล่างและท่านสามารถใส่เพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลรายวันของไทยหรือใส่ข้อมูลของประเทศอื่นหรือของทั้งโลกได้ครับโดยนำไปใส่ในช่องที่มีกรอบเข้มของ Worksheet Data and Parameters เท่านั้นนะครับแต่หากท่านใดต้องการปรับค่า Lambda Gamma หรือ Mu ของโมเดลก็สามารถทำได้ในช่องที่มีกรอบเข้มด้านบนของ Worksheet Forecast ที่มีตัวอักษรสีเขียวครับหรือหากท่านใดต้องการแก้ไขสมการในโมเดลก็สามารถทำได้เช่นกันครับเพียงแต่ขอความกรุณาอ้างอิงวิดีโอนี้ก่อนเผยแพร่โมเดลที่แก้ไขแล้วนะครับอย่างที่เรียนทุกท่านไปแล้วนะครับโมเดลนี้เป็นเพียงโมเดลคณิตศาสตร์ที่พัฒนาจากโมเดลพื้นฐานจึงไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องตื่นตระหนกจากผลของโมเดลนี้ครับสิ่งที่เราควรทำคือระวังตนเองปฏิบัติตามกฎหมายและคำแนะนำของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดและบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและประโยชน์เหล่านั้นจะย้อนมาตกกับตัวท่านเองและคนที่ท่านรักครับสวัสดีครับ